เอาละผู้ต่อสู้คือคุณหมายเลข18เข้าใจนะโกเทนได้เลยเฮ้ยจะตีลังกาแปดตลบเฮ้ยย่านี่เฮ้ยตั้งใจสู้หน่อยสิโอ้นี่จะสู้กับเรายจะนั่งลงไปว้าวแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะมาท่าโอ้ยตีละ นักสู้ทั้งสองคนหอบขึ้นไปแล้วครับศึกชิงเจ้ายุทธภพแบบแบทเทิลรอยัลในตอนนี้ดำเนินอยู่บนฟ้าครับนักสู้หมายเลข18และนักสู้ไมตี้มาสกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะครับท่านผู้ชมหัวเกร็งเลยเราตาลายเฮ้ยไม่ไหวโกเทนนายนิ่งมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วนะเตะมั่งดิก็แล้วอ่ะมองข้างหน้าไม่เห็นเลยอ่ะนายจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงเล่าถ้าพวกเราชนะน่ะฉันจะให้ของเล่นอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ได้เอามาฮะให้จริงเหรอจริงเหรอว้าวดีจังเลยก็จริงดิเนี่ยลองดูสักตั้งนะเอาแล้วนะโกเทนโกเทนแบบนั้นละเยี่ยมเลยเอาแล้วนะอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยดีว่าเกี่ยวเวทีเอาไว้ได้ขึ้นยากขึ้นเย็นสปริงใช้ไม่ได้ดีดไม่ขึ้นโอ้โหนี่ฉันยังไม่ออกจากสนามนะอยู่นี่